สวัสดีค่ะพ่อกันอีกแล้วจ้ะพี่น้องกับพัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาสอนจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะน้ําแห้งน้ําลดแล้วแล้วก็มีเสียงเครื่องสูบน้ํามันเสียงดังพี่น้องก็เลยได้เอามาพากเอาจ้าเนี่ยค่ะก็จะพาพี่น้องมาสอนจ้ะพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกําลังใจในการทําคลิปต่อๆไปจ้าเดี๋ยวเฮามาเมืองบรรยากาศจ้ะพี่น้องบรรยากาศการหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะเอาสวิงมาสอนจ้ะพี่น้องก็บ่รู้ว่าสิได้อีหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้สอนมาโดนแล้วจ้ะพี่น้องบ่ได้สอนโดนแล้วจ้ะหลาย10ปีแล้วจ้ะได้ปลาขาวหน้าพี่น้องปลาขาวหน้าหรือปลาขาวหน่อยเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้องมาๆๆพี่น้องมาสอนน้ำกันจ้าม้วนพี่น้องทั้งม้วนทั้งเมื่อยเพราะได้สอนโดนเนาะก็เลยเมื่อยพี่น้องมื้อนี้สูบน้ำพร้อมพี่น้องสูบน้ำใส่สาน้ำก็จะลดมื้อนี้ก็เลยได้โอกาสลงมาสอนพี่น้องน้ำหลายก็บ่สอนดอกเพราะหินน้ำมันลดเนาะเฮาก็เลยลงมาสอนเขาเจ้าก็ว่านแหก็ได้อยู่ดิพี่น้องได้ปลาคอได้ปลาดุกอยู่ดิพ่อได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องม้วนม้วนจะพี่น้องมาสอนน้ำกันจ้ามื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาสอนจ้าเนี่ยค่ะปลาขาวหน้าจะพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆปลาซิ่วกับตัวน้อยค่ะกินบ่ได้ดอกปลาซิ่วมันตัวน้อยหลายมาๆๆพี่น้องมาหาอยู่หากินน้ำกันจ้ามาชมบรรยากาศการสอนน้ำกันจ้าพี่น้องค่ะพี่น้อง
เนี่ยได้อยู่พี่น้องสอนข้าวนึงก็ได้อยู่แต่ว่ามาพักเซ้าเมื่อยพี่น้องห้อนเมื่อยแล้วก็เอาลูกไปนอนจ้าเดี๋ยวสิลงมาอีกรอบ2จ้าค่ะพี่น้องเนี่ยเอาลูกนอนเสร็จแล้วน้ำลดแล้วจ้ะพี่น้องลงมาสอนอีกรอบพี่น้องรอบนี้ว่าต้องสอนจ้ะเก็บเอาเลยจ้ะน้ำลดน้ำแห้งแล้วค่ะปลากะฟู่องลงเอียงเลงเต็มอยู่พี่น้องนี่ฟู่น้ำตาฟังนี่พี่น้องเขาก็กวาดกวาดเอาเลยพี่น้องได้หลายจ้ะพี่น้องมันบ่มีมองไปมันก็สิมานอนตายอยู่อันตาฟังเขาก็กวาดกวาดกวาดเอาเลยพี่น้องมึงโอ้ยสะอ่อนนี่แหละเอาอยู่แถวนี้แหละได้บักหลายได้ประมาณถ้วยนึงเลยพี่น้องกวาดเอาอยู่แถวนี้หลายหลายใจพี่น้องปลาขาวหน้าหรือปลาขาวซอยพี่น้องเฮ้ยว่าแม่นปลาขาวซอยปลาขาวอันหน้าหรือปลาขาวน้อยมึงพี่น้องตายฟู่องลงเอียงเลงเต็มอยู่เขาเจ้าก็เก็บเอาเพราะต้องสอนยากมีแต่ตัวใหญ่ๆมาๆพี่น้องมาสอนน้ำกันจ้ามาหาเก็บปลาน้ำกันจ้าเมืองแน่น้ำแห้งหรอกล้องบักแก่บักโตน้ำเมิดแล้วพี่น้องปลาขาวหน้ามีแต่ตัวใหญ่ๆน้ำก็เมิดบ่มีมองไปฟู่องลงเอียงเลงเขาก็เก็บเอาเก็บเอาพี่น้องได้ละหลายพี่น้องมึงข้าวเดียวคุณปักหลายกุ้งอ่ะมีแต่ตัวน้อยๆพี่น้องปลาซิ่วก็บ่ค่อยมีส่วนมากจะเป็นปลาขาวหน้าหรือปลาขาวน้อยเอาพี่น้องเนี่ยเก็บเอาเก็บเอาพี่น้องก็เจ้าก็เก็บคือกันเฮาก็เก็บเฮาเสียดายเฮาก็เก็บได้หลายๆก็จะเอาไปเฮ็ดปลาแดกพี่น้องคือสีแดงงามดีเนาะพี่น้องเนี่ยค่ะมาๆพี่น้องมาเก็บปลาน้ำกันจ้าเมืองเขาเจ้าก็เก็บเอาเขาก็เก็บเอาเขาจะได้หลายฟูองลงเองเลงเต็มอยู่พี่น้องพอละสะอ่อนหลายอันว่านแหกับว่านนี่พี่น้องว่านแหกับมีกับว่านอยู่ปลามันก็ขึ้นมันก็นอนน้ำห้อยห้อยตีนเวลาเขาย่างเขาเจ้าก็ว่านเอาได้ปลาข้อปลาดุกตัวใหญ่อยู่ดิพี่น้องมึงเนี่ยฟู่เต็มอยู่พี่น้องละอ่อนซ่อนหลายหลายพี่น้องปีที่แล้วเนี่ยบ่ได้ขนาดนี้เนาะปีนี้แห้งคักแห้งแน่พี่น้องมึงป่าก็หลายพร้อมพี่น้องปีที่แล้วป่าบ่หลายค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะก็ลาไปก่อนค่ะพบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมื้อนี้ลาไปก่อนจ้ะพี่น้องพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ